ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนที่สามารถรับผิดชอบตัวเองคือคนที่จะไม่โทษผู้อื่นไม่กล่าวโทษสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และยอมรับสิ่งที่ควบคุมได้และทำในสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้นคนที่มีวินัยจริงๆจะเผชิญหน้ากับความรับผิดชอบด้วยความเต็มใจมากกว่าที่จะกล่าวโทษโชคชะตาหรือกล่าวโทษผู้อื่นนั่นเองวินัยมันไม่ได้มีเพียงแค่การทำบางอย่างอย่างสม่ำเสมอมันรวมไปถึงทัศนคติแต่คนที่มีวินัยจะเผชิญหน้ากับความจริงนั้นไม่ว่าเขาจะรู้สึกว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่เขาจะยอมรับในสิ่งที่มันเป็นถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับบางครั้งชีวิตก็จะส่งโจทย์ยากๆมาให้ถูกต้องไหมครับบางครั้งคุณอยากมีอิสรภาพในชีวิตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างวินัยตัวเองขึ้นมาอย่างไรถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากและถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยสิ่งนั้นครับคือตัวท่านเองเพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้เราขอแนะนำโปรสุดพิเศษครับ Bundle Deal สมัคร2สัมมนาคู่กัน Emperor of Life และ Self Discipline Mastery รับส่วนลดบัตรละ 15% ทันทีครับไม่จำกัดว่าจะเลือกบัตร Silver หรือบัตร Gold และจำกัดสิทธิ์สำหรับ 49 ที่นั่งเท่านั้นนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line @thelibrary หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วครับหากคุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้คุณก็ควบคุมผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตได้เช่นกันและเวลามาเจอกันครับเราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระเราจะมาพูดถึงองค์ประกอบตัวที่4ครับ on discipline discipline ก็คือวินัยถูกต้องไหมครับวินัยในช่วงก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้เปิดคอร์สออนไลน์ในการลงลึกในการลงมือทำถึงการสร้างวินัยชีวิตพอเราพูดถึงวินัยชีวิตครับมันจะมีความคล้ายคลึงกับกฤษหรือความทรหดก็คือความสามารถในการทำสิ่งที่ยากลำบากอย่างสม่ำเสมอโดยไม่เกี่ยงว่าจะอยากทำหรือไม่อยากทำแต่หากอธิบายในแง่มุมนั้นแง่มุมเดียวเราจะรู้สึกครับว่าการมีวินัยคือการเคี่ยวเข็นตัวเองหรือการเคี่ยนตีตัวเองแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรเป็นรายละเอียดมากกว่านั้นแล้วการเคี่ยนตีตัวเองอาจจะไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของวินัยครับวินัยจะประกอบไปด้วยหลักๆ4องค์ประกอบย่อยครับองค์ประกอบย่อยตัวที่1คือ delaying gratification ความสามารถในการชะลอความอยากหรือความต้องการของตัวเองคนที่มีวินัยครับจะรู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นเองนี่คือองค์ประกอบตัวแรกเลยครับการไม่ปล่อยตัวเองไปกับความสุขระยะสั้นบ่อยจนเกินไปนั่นคือสัญญาณของการมีวินัยครับทีนี้เรามาลองดูบริบทชีวิตจริงกันผมว่าหนึ่งในช่วงเวลาที่วัดวินัยคนได้มากที่สุดหรือวัดความสามารถการชะลอความอยากของคนได้มากที่สุดจะมีอยู่2ช่วงครับผมอยากให้คุณผู้ฟังดูช่วงเวลาของตัวเองด้วยนะครับช่วงแรกคือหลังตื่นนอนคุณอาจจะตื่นนอนกี่โมงก็ได้ครับแต่สิ่งที่คุณทำหลังตื่นนอนจะเป็นตัวชี้วัดวินัยชีวิตได้ดีมากครับอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับหรือเปล่าเท่านั้นเองหากคุณเป็นคนหนึ่งตื่นมาอ่านหนังสือแล้วคุณรู้ว่าการอ่านหนังสือคือกิจวัตรที่คุณจะทำทุกเช้าคุณตั้งใจว่าจะทำและคุณทำจริงๆแสดงว่าคุณมีความสามารถในการชะลอความอยากที่จะไปกดโซเชียลมีเดียไปกินขนมหรืออะไรก็ตามแต่เพราะคุณดำเนินตามแผนหรือถ้าคุณเป็นคนตื่นเช้ามาแล้วออกกำลังกายเลยคุณก็มีความสามารถในการชะลอความอยากที่สูงระดับหนึ่งเพราะการออกกำลังกายตอนเช้ามันไม่เคยง่ายครับถูกต้องไหมครับหรือถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วคุณเลือกที่จะไปเปิดโซเชียลมีเดียเลยเพราะคุณอยากได้โดพามีนคุณอาจจะไม่ได้อยากได้แต่จิตใจภายในของคุณอาจจะอยากได้โดพามีนและคุณก็ตามใจเขานั่นก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนว่าความสามารถในการชะลอความต้องการยังไม่สูงพอที่คุณจะเรียกได้ว่าเป็นคนมีวินัยนั่นเองอันนี้คือช่วงเวลาที่1ครับช่วงเวลาหลังตื่นนอนเพียงแค่คุณผู้ฟังดูกิจวัตรหลังจากตื่นนอนแล้วก็บอกเลยว่ากิจวัตรนี้ทำให้คุณเก่งขึ้นหรือเปล่าถ้าคำตอบคือใช่แสดงว่าคุณผ่านครับแต่ถ้าคำตอบคือคุณรู้เลยว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นั่นแหละครับคือความจริงทีนี้เรามาดูองค์ประกอบวินัยตัวที่2ครับก็คือ proactive ความสามารถในการรับผิดชอบตัวเอง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนที่สามารถรับผิดชอบตัวเองคือคนที่จะไม่โทษผู้อื่นไม่กล่าวโทษสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และยอมรับสิ่งที่ควบคุมได้และทำในสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้นอันนี้คือ proactive ครับดังนั้นคนที่มีวินัยจริงๆจะเผชิญหน้ากับความรับผิดชอบด้วยความเต็มใจมากกว่าที่จะกล่าวโทษโชคชะตาหรือกล่าวโทษผู้อื่นนั่นเองคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับวินัยมันไม่ได้มีเพียงแค่การทำบางอย่างอย่างสม่ำเสมอมันรวมไปถึงทัศนคติทีนี้องค์ประกอบตัวที่3ครับข้อนี้คอนเซปต์ฟังง่ายสุดแต่ทำได้ยากที่สุดที่ยากไม่ใช่เพราะมันยากในตัวมันเองครับแต่มันยากเพราะเรามักจะเชื่อว่าเราทำอยู่แต่จริงๆเราไม่ได้ทำองค์ประกอบตัวนี้ก็คือ dedication to truth ครับความสามารถในการยอมรับความจริงคุณผู้ฟังยังจำช่วงเวลาที่คุณได้รับฟีดแบ็กคุณอาจจะมองว่ามันเป็นคำแนะนำหรือคุณอาจจะมองว่ามันเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามแต่มันรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมครับเพราะการที่เราจะต้องยอมรับความจริงว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งนี้มันเป็นข้อบกพร่องของเรามันคือความจริงที่เจ็บปวดครับแต่คนที่มีวินัยจะเผชิญหน้ากับความจริงนั้นไม่ว่าเขาจะรู้สึกว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่เขาจะยอมรับในสิ่งที่มันเป็นเพราะสุดท้ายคนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีได้เขาก็จะต้องยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นก่อนหากวันนี้ผมไม่ประสบความสำเร็จและผมรู้แล้วว่ามันมีบางอย่างผิดแปลกไปที่ทำให้ผมไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้และผมก็มารู้ความจริงว่าอ๋อส่วนหนึ่งเป็นเพราะทัศนคติผมกับอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะผมพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้เอื้ออำนวยให้ตัวเองพัฒนาสักเท่าไหร่ถ้าผมไม่ยอมรับความจริงผมอาจจะหาข้ออ้างต่างๆเพื่อที่จะทำให้ผมอยู่ในคอมฟอร์ทโซนของตัวเองแต่ถ้าผมยอมรับความจริงมากพอผมจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างครับทุกท่านเห็นไหมครับการยอมรับความจริงมันแทบไม่ต้องมีการลงมือทำอะไรเลยคุณแค่มองในสิ่งที่มันเป็นแต่การยอมรับความจริงจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดครับเลยมีคนจำนวนมากยังเลือกที่จะหลอกตัวเองอยู่นั่นเองทำงานนี้ชีวิตมั่นคงจริงๆหรือเปล่าทำงานตอนนี้เดี๋ยวเกษียณก็สบายแล้วสบายจริงๆหรือเปล่าถ้ามีครอบครัวมีบ้านมีรถมีความมั่นคงเท่านี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วมีความสุขจริงๆหรือเปล่าหากได้เลื่อนขั้นมีเงินเดือนเท่านี้เราน่าจะมีความสุขนะเราจะแน่ใจกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นว่าเราจะมีความสุขแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าหากเรามาลองคลี่ขยายสิ่งที่สังคมกำลังพูดถึงกันครับมันมีหลายอย่างมากที่เราพยายามหลีกเลี่ยงความจริงอันนี้คือองค์ประกอบตัวที่3แล้วกันนะครับองค์ประกอบตัวที่4ครับคือการบาลานซิ่งเรื่องของวินัยอันนี้คือเรื่องที่ดูเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากที่สุดครับคือการบาลานซ์สมดุลชีวิตย้ำอีกครั้งครับสิ่งที่ผมพูดมันอาจจะดูขัดกับสามัญสำนึกทั่วไปของคนส่วนใหญ่มากเลยแต่ทีนี้คำว่าเรื่องของ work life balance จะเริ่มเป็นสิ่งที่ถูกต่อต้านมากขึ้นหากพูดถึงในแง่มุมความสำเร็จแต่ถ้าเราจะมาคุยกันจริงๆ work life balance คืออะไรมันก็คือการสมดุลชีวิตการทำงานกับการใช้ชีวิตถูกต้องแล้วนี่แล้วทำไมการสมดุลชีวิตการทำงานกับการใช้ชีวิตมันถึงถูกต่อต้านทั้งที่มันดูเป็นคอนเซปต์ที่ดูดีมากเลยเพราะสังคมกำลังเอาภาพความสำเร็จที่ทุกคนจะต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักอุตสาหะบากบั่นเสียสละหยาดเหงื่อแรงกายทุกอย่างเพื่อความสำเร็จมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ว่าทำไมคุณจะเริ่มเห็นว่ามันมีการต่อต้าน work life balance แต่ทีนี้หากเรามาลองดูในบริบทครับเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแยกคำว่างานออกจากชีวิตหากผมเป็นผู้นำองค์กรแล้วคุณมองมาเป็นไปได้ไหมครับที่ว่าการออกกำลังกายตอนเช้าผมก็นับเป็นงานของตัวเองเป็นไปได้ไหมครับ
ที่ว่าเวลานอนผมตั้งใจนอนให้ครบ8 ชั่วโมงและผมจะต้องมีประสิทธิภาพที่ดีในการนอนทุกครั้งผมนับสิ่งนั้นเป็นงานของผมได้ไหมครับถ้าผมนอนไม่ดีผมทำงานได้ไม่ดีนะครับถ้าอย่างนั้นการนอนก็นับเป็นงานของผมได้ผมทำสมาธิทุกวันเลยแล้วมันทำให้ผมทำงานได้ดีขึ้นผมมองว่าการทำสมาธิเป็นงานของผมได้ไหมครับก็อาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองถูกต้องไหมครับแต่สิ่งที่มันสำคัญคืออะไรครับหากเราแยกงานกับชีวิตออกจากกันเราจะไปไม่สุดสักทางครับแต่ถ้าคุณเอางานกับชีวิตเป็นสิ่งเดียวกันเพียงแค่ว่าคำว่างานของคุณไม่ได้หมายถึงการทำในสิ่งที่มันได้ผลตอบแทนแต่มันหมายถึงการใช้ชีวิตให้ดีและทำในสิ่งที่คุณรักอีกทั้งเพิ่มคุณค่าสิ่งที่คุณทำและผลตอบแทนค่อยตามมานั่นคือการบาลานซ์ชีวิตที่ทรงพลังมากนะครับหากคุณนอนดีออกกำลังกายดีคุมอาหารดีทำงานดีถ้าคุณทำกิจวัตรเหล่านั้นรวมกันได้มันก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมี work life balance แล้วครับเพราะชีวิตทั้งชีวิตของคุณมันบาลานซ์มาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจคำว่า balancing มากขึ้นนะครับทั้ง4องค์ประกอบนี้ก็คือ discipline ทีนี้ผมมาถึงองค์ประกอบตัวสุดท้ายนี่คือองค์ประกอบตัวที่ผมรู้สึกว่ามันลึกซึ้งมากที่สุดและเดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านทำด้วยนะครับองค์ประกอบตัวนี้คือ on life's worth ครับว่าด้วยชีวิตที่คุ้มค่าก่อนที่ผมจะพูดถึงจุดนี้ต่อผมอยากจะฟังมุมมองจากทุกท่านครับและผมจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากทุกท่านได้คอมเมนต์ลงคลิปนี้ชีวิตที่คุ้มค่าคืออะไรครับสำหรับคุณช่วยตอบผมหน่อยได้ไหมครับชีวิตที่คุ้มค่าสำหรับคุณคืออะไรแล้วครับผมว่าคำตอบก็จะแตกต่างกันไปถูกต้องไหมครับทีนี้ผมอาจจะลองอธิบายในแง่มุมหนึ่งนี่คือนิยามของคำว่าชีวิตที่คุ้มค่าที่ดีที่สุดและผมรู้สึกว่ามันลึกซึ้งมากแล้วผมเชื่อว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากหากคุณเข้าใจสิ่งที่พวกเราจะอธิบายให้ฟังนะครับชีวิตที่คุ้มค่าหมายถึงชีวิตที่มีการเผชิญหน้ากับการตัดสินใจความเสี่ยงและพยายามทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของชีวิตไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามนี่คือคำนิยามของชีวิตที่คุ้มค่าครับมันคือชีวิตที่ความเสี่ยงความพยายามและหรือการตัดสินใจของคุณสอดคล้องกับเป้าหมายอันยิ่งใหญ่แล้วคุณก็รู้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญเลยว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไรแต่คุณรู้ว่านี่คือชีวิตที่คุ้มค่าคำถามคือหากเราเอาคำว่าชีวิตที่คุ้มค่ามานิยามแบบนี้ตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังได้ใช้ชีวิตที่คุ้มค่าอยู่หรือเปล่าครับคำถามคือถ้าคุณรู้แล้วว่าชีวิตคุณคุ้มค่าคุณได้ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ผมยินดีด้วยครับทีนี้ปัญหาที่มันเกิดในโลกนี้ก็คือผมเชื่อว่าเกิน 50% ของมนุษยชาติกำลังใช้ชีวิตที่ไม่ใช่ชีวิตที่คุ้มค่าในแบบของตัวเองดังนั้นเราจะมาชั่งดาวหรือลงรายละเอียดให้มันมีหลักการมีความเป็นรูปธรรมมากกว่านี้นะครับหนึ่งในหนังสือที่ผมชอบหนังสือ The Earn Life ของคุณมาเชล โกลด์สมิธได้อธิบายแบบนี้ครับชีวิตที่คุ้มค่าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนคนหนึ่งได้ทำในสิ่งที่ตรงกับ 3A หรือตรงกับ3องค์ประกอบนี้องค์ประกอบตัวที่1ครับคือ action แน่นอนว่าการกระทำที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำตัวที่2คือ ambition คือความทะเยอทะยานความทะเยอทะยานในที่นี้คือการกระทำที่มีกรอบเวลาเป็นเป้าหมายที่คุณได้ตั้งเอาไว้
ตัวที่3คือ aspiration ความปรารถนาความปรารถนาคือสิ่งที่คนคนนั้นต้องการที่จะเป็นไม่มีกรอบเวลาและมันจะดำรงอยู่หากผู้คนยังพูดถึงเขาความทะเยอทะยานกับความปรารถนาจึงไม่เหมือนกันครับทีนี้เรามาลองดูภาพรวมชีวิตประจำวันของเรากันความปรารถนาของคุณผู้ฟังคืออะไรครับคุณอยากให้คนพูดถึงคุณในแง่มุมไหนหรือคุณอยากจะเป็นใครในการมีชีวิตทุกวันนี้ครับคุณอยากจะเป็นใครครับคำถามนี้สำคัญมากนะครับนี่เรากำลังเข้าเวิร์กช็อปกันแล้วครับคุณปรารถนาที่จะเป็นใครครับหรือคุณอยากจะสร้างอะไรให้โลกใบนี้ทีนี้คำถามที่2 ambition แล้วในเกณฑ์3 ปี 5 ปี 7 ปี 10 ปีต่อจากนี้คุณมีแผนที่จะทำอะไรบ้างที่จะทำให้ aspiration หรือความปรารถนาของคุณเป็นจริงก็คือคุณมีแผนหรือคุณมีแนวทางบางอย่างบ้างหรือเปล่าที่จะลงมือทำแล้วมีการชี้วัดมีการประเมินผลว่าคุณทำสำเร็จแล้วและมีกรอบเวลาที่คุณได้ตั้งเอาไว้ถ้ามีสามารถเขียนหรือคอมเมนต์ได้นะครับกับทีนี้ตัวที่3ก็คือ action แล้วการกระทำทั้งหมดที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้มันไปตอบโจทย์ ambition กับ aspiration หรือเปล่าผมจะยกตัวอย่างนะครับ aspiration ของผมก็คือผมอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ได้สร้างอิสรภาพให้คนด้วยการมอบความรู้ให้พวกเขามีแรงบันดาลใจทำให้พวกเขารู้ว่าชีวิตของเขาสามารถเลือกที่จะเป็นได้เลือกที่จะทำได้พวกเขามีอิสระมากกว่าที่ตัวเองคิดนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเป็นมันไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนครับเห็นไหมครับทีนี้แล้ว ambition ของผมคืออะไรอ๋อผมเลยเริ่มต้นในการสร้างองค์กร The Library Learn ขึ้นมาครับภายใน3 ปีผมจะเจาะตลาดนี้ภายใน5 ปีผมจะเจาะตลาดนี้และใน10 ปีผมจะเริ่มสร้างคนทำแบบนั้นแบบนี้ผมมี ambition แล้วเห็นไหมครับทีนี้ก็ย้อนกลับมาที่ action ถ้าอย่างนั้นแล้วสิ่งที่ผมทำในทุกๆวันนี้มันไปตอบโจทย์กับ ambition กับ aspiration หรือเปล่าอย่างตอนนี้ผมกำลังทำพอดแคสต์อยู่แน่นอนครับตอบโจทย์องค์กรแน่ๆเพราะนี่คือสิ่งที่ผมต้องทำเพื่อที่จะขับเคลื่อนองค์กรกับอย่างที่2ตอบโจทย์ aspiration แน่นอนเพราะถ้าหากคุณฟังคลิปนี้มาตั้งแต่วิแรกมุมมองคุณเปลี่ยนความคิดคุณเริ่มเห็นโอกาสการกระทำคุณเริ่มเปลี่ยนไปในทางใหม่มันตอบโจทย์กับความปรารถนาของผมมากเลยครับนั่นหมายความว่าณตอนนี้ผมกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองมองว่ามันคุ้มค่ากับการมีชีวิตมากเลยแต่ถ้าเกิดผมไปทำอย่างอื่นเช่นไปดูหนังฆ่าเวลาแล้วกันมันก็ไม่ค่อยจะตอบโจทย์กับ ambition มันก็ไม่ค่อยจะตอบโจทย์กับ aspiration ผมก็กำลังทำในสิ่งที่ผมอาจจะรู้สึกเสียดายในบั้นปลายชีวิตก็ได้หากผมยังใช้เวลาทำอะไรแบบนั้นอยู่ทุกท่านครับองค์ประกอบตัวที่5นี่คือสิ่งที่สำคัญมากเพราะหากแบ่งขั้วชีวิตมนุษย์ออกมาเป็น2ขั้วขั้วที่1เราจะเรียกว่าชีวิตที่เสียดายกับขั้วที่2เราจะเรียกว่าชีวิตที่คุ้มค่าในวันที่คุณใกล้จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วคุณอยากรู้สึกแบบไหนครับเสียดายกับสิ่งที่ไม่ได้ทำหรือรู้สึกว่าชีวิตนี้มันคุ้มค่ามากเลยคุณอยากจะอยู่แกนไหนของเส้นแนวนอนนี้ครับชีวิตที่คุ้มค่าถูกต้องไหมครับเรื่องหนึ่งที่เจ็บปวดก็คือมหาเศรษฐีบุคคลประสบความสำเร็จหรือแม้แต่คนธรรมดามีคนจำนวนมากอยู่บนเส้นแห่งความเสียดายแต่ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่คุ้มค่าสิ่งที่ทุกท่านได้ฟังไปก่อนหน้านี้คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณได้ชีวิตที่ปรารถนานั้นมาครับและนี่ก็คือบทเรียนที่เรามาพูดถึงกันเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งที่ผมรวบรวมหนังสือมาหลายเล่มมากเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตมอบเครดิตให้กับหนังสือเหล่านั้นนะครับหนังสือ Growth Mindset ของคุณแคโรล ซูซาน ดาเวกครับหนังสือกริดของคุณแองเจล่า ลีดักเวิร์ธหนังสือ The Earn Life ของคุณมาเชล โกสมิธครับหนังสือ
The Road Less Travel ของนายแพทย์สกอตต์เพ็กและหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็คือ Do Hard Things ครับของคุณสตีฟผมเอาแนวความคิดจากหนังสือทั้งหมดมารวบรวมให้กับคุณผู้ฟังและหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณผู้ฟังไม่เหมือนเดิมและในวันนี้ครับเป็นเกียรติและยินดีมากๆที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ 1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับบางครั้งชีวิตก็จะส่งโจทย์ยากๆมาให้ถูกต้องไหมครับบางครั้งคุณอยากมีอิสรภาพในชีวิตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างวินัยตัวเองขึ้นมาอย่างไรถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากและถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยสิ่งนั้นครับคือตัวท่านเองเพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้เราขอแนะนำโปรสุดพิเศษครับ Bundle Deal สมัคร2สัมมนาคู่กัน Emperor of Life และ Self Discipline Mastery รับส่วนลดบัตรละ 15% ทันทีครับไม่จำกัดว่าจะเลือกบัตร Silver หรือบัตร Gold และจำกัดสิทธิ์สำหรับ 49 ที่นั่งเท่านั้นนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line @The Library หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วครับหากคุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้คุณก็ควบคุมผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตได้เช่นกันและเวลาเรามาเจอกันครับเราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ